หากเราแหงนหน้ามองท้องฟ้าเราอาจจะรู้สึกว่าเหนือศีรษะของเราคือความว่างเปล่าอันเงียบสงบแต่ในความเป็นจริงแล้วโลกของเรากำลังถูกโอบล้อมด้วยอาณาบริเวณของรังสีพลังงานสูงมหาศาลที่สามารถทำลายเซลล์ของสิ่งมีชีวิตและรบกวนการทำงานของเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างรุนแรงโชคดีที่อนุภาคอันตรายเหล่านั้นไม่ได้พุ่งถึงพื้นโลกโดยตรงเพราะเหนือชั้นบรรยากาศขึ้นไปหลายพันกิโลเมตรยังมีแถบกับดักรังสีขนาดมหึมาที่สนามแม่เหล็กโลกสร้างขึ้นเพื่อกักเก็บพวกมันเอาไว้สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่า Van Allen Radiation Belt เข็มขัดรังสี Van Allen หรือแถบรังสี Van Allen สำหรับคนทั่วไปแล้วชื่อนี้อาจจะฟังดูเหมือนอุปกรณ์ในนิยายวิทยาศาสตร์แต่ว่าในแวดวงดาราศาสตร์วิศวกรรมอวกาศและแม้กระทั่งในกลุ่มผู้ตั้งคำถามเกี่ยวกับภารกิจไปดวงจันทร์ของมนุษย์เข็มขัดรังสี Van Allen นั้นคือหนึ่งในหัวข้อที่ถูกพูดถึงและถกเถียงกันมากที่สุดครับวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเข็มขัดรังสีแวนอันเลนตั้งแต่จุดเริ่มต้นเพื่อให้เห็นภาพครับว่าเหตุใดกำแพงมรณะที่อันตรายนี้ถึงทำหน้าที่ปกป้องโลกของเราไปพร้อมๆกันและมนุษย์อวกาศในอดีตรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันรับมือกับความปั่นป่วนของมันได้อย่างไรครับย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1958 ในช่วงเวลาที่โลกกำลังตึงเครียดจากการแข่งขันด้านอวกาศระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตสหรัฐอเมริกาได้ส่งดาวเทียม Explorer 1 ซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่วงโคจรของโลกพร้อมกับเครื่องตรวจวัดปริมาณรังสีคอสมิกในอวกาศซึ่งออกแบบโดยดร. เจมส์แวนอันเลนนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยไอโอวาแต่เมื่อดาวเทียมโคจรผ่านระดับความสูงบางช่วงเครื่องตรวจวัดเริ่มส่งค่ารังสีกลับมายังโลกในระดับที่พุ่งสูงผิดปกติจนเกินขีดจำกัดของเครื่องมือก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปชั่วขณะราวกับว่าอุปกรณ์หยุดการทำงานซึ่งในตอนแรกทีมนักวิจัยเชื่อว่าเครื่องมืออาจจะขัดข้องแต่เมื่อมีการส่งดาวเทียมรุ่นถัดไปขึ้นไปพร้อมกับเครื่องตรวจวัดที่ได้รับการปรับปรุงให้ทนต่อรังสีได้มากขึ้นความจริงก็เริ่มปรากฏสิ่งที่พวกเขาพบคือโลกไม่ได้ลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยวในความว่างเปล่าแต่ว่าถูกโอบล้อมด้วยบริเวณที่เต็มไปด้วยอนุภาคมีประจุพลังงานสูงทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอนที่ถูกสนามแม่เหล็กโลกกักเอาไว้อนุภาคเหล่านี้รวมตัวกันเป็นโครงสร้างขนาดมหึมาคล้ายโดนัทขนาดยักษ์หรือห่วงยาง2ชั้นล้อมรอบโลกนักวิทยาศาสตร์จึงตั้งชื่อว่า Van Allen Radiation Belt เข็มขัดรังสี Van Allen หรือแถบรังสี Van Allen เพื่อเป็นเกียรติแก่ดร. เจมส์ แวนอันเลนหากเรามองโลกจากอวกาศในมุมที่สามารถมองเห็นรังสีได้ภาพที่ปรากฏจะไม่ใช่เพียงดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่สวยงามแต่เราจะเห็นโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายกับโดนัทหรือห่วงยางขนาดยักษ์2ชั้นครอบอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลกโดยมีขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เป็นช่องเปิดโล่งโครงสร้างของเข็มขัดรังสีแวนอันเลนแถบรังสีพลังงานสูงที่ล้อมรอบโลกอยู่เหนือชั้นบรรยากาศนี้แบ่งออกเป็น2ชั้นหลักคือแถบรังสีชั้นในที่มีระยะความสูงอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ 1,000 ถึง 6,000 กิโลเมตรโดยข้างในอัดแน่นไปด้วยโปรตอนพลังงานสูงซึ่งมีความเข้มข้นและอันตรายมากที่สุดเนื่องจากอนุภาคโปรตอนมีมวลมากและมีพลังงานสูงหากมนุษย์อวกาศหรือดาวเทียมโคจรผ่านชั้นนี้เป็นเวลานานจะเกิดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตและรบกวนหรือทำลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างรุนแรงซึ่งโปรตอนพลังงานสูงนี้เกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Cosmic Ray Albedo Neutron Decay ซึ่งเกิดจากกระบวนการที่รังสีคอสมิกจากอวกาศอันไกลโพ้นพุ่งเข้ามาชนกับอะตอมในชั้นบรรยากาศชั้นบนของโลกจนทำให้เกิดอนุภาคใหม่และถูกสนามแม่เหล็กโลกกักไว้ส่วนชั้นที่2รังสีชั้นนอกจะอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ 13,000 ถึง 60,000 กิโลเมตรภายในอัดแน่นไปด้วยอิเล็กตรอนพลังงานสูงซึ่งมีแหล่งกำเนิดเกี่ยวข้องกับลมสุริยะและกระบวนการเร่งพลังงานภายในสนามแม่เหล็กโลกแถบชั้นนอกนี้มีลักษณะไม่เสถียรมีความผันผวนสูงมันสามารถขยายตัวหรือหดตัวได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองต่อพายุแม่เหล็กโลกและกิจกรรมของดวงอาทิตย์บางช่วงความเข้มของรังสีอาจเพิ่มขึ้นหลายเท่าภายในเวลาไม่นานทั้งนี้ระหว่างแถบรังสีชั้นในและชั้นนอกยังมีบริเวณที่เรียกว่าเขตช่องว่างซึ่งปกติจะมีความหนาแน่นของอนุภาคต่ำกว่าบริเวณรอบข้างเนื่องจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบางชนิดในอวกาศจะช่วยกวาดล้างอนุภาคออกไปทำให้พื้นที่นี้ค่อนข้างปลอดภัยกว่าสำหรับดาวเทียมบางประเภทนอกจากนี้ในบริเวณขอบด้านในของแถบรังสีชั้นนอกนักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบกำแพงที่มองไม่เห็น
ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้อิเล็กตรอนพลังงานสูงเคลื่อนตัวทะลุเข้ามาใกล้โลกได้อีกด้วยเมื่อเราได้ยินคำว่ารังสีมรณะหรืออันตรายเรามักจะนึกถึงภัยคุกคามที่ต้องหลีกหนีแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่น่ากลัวและอันตรายอย่างเข็มขัดรังสีแวนอันเลนก็ยังเป็นอีกหนึ่งในผู้พิทักษ์ที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตบนโลกเสมือนเป็นเกราะเวทมนต์ที่มองไม่เห็นเพราะอวกาศนั้นไม่ใช่พื้นที่ที่ว่างเปล่าและปลอดภัยแต่กลับเต็มไปด้วยอนุภาคพลังงานสูงและรังสีที่เคลื่อนที่ตลอดเวลาดวงอาทิตย์ของเราปล่อยอนุภาคที่มีประจุและรังสีรุนแรงออกมาอย่างต่อเนื่องในรูปแบบของลมสุริยะและยังมีรังสีคอสมิกพลังงานสูงจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้นที่พุ่งผ่านระบบสุริยะอยู่ตลอดเวลาอนุภาคเหล่านี้สามารถรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำลายเซลล์ของสิ่งมีชีวิตและเป็นอันตรายต่อ DNA ได้โดยตรงโชคดีที่โลกของเราไม่ได้เผชิญกับพลังงานเหล่านี้อย่างไร้การป้องกันเพราะโลกมีแมกนิโตสเฟียร์หรือสนามแม่เหล็กขนาดมหึมาที่แผ่ขยายออกไปในอวกาศทำหน้าที่เสมือนแนวป้องกันด่านหน้าคอยเบี่ยงเบนและดักจับอนุภาคอันตรายจำนวนมหาศาลไม่ให้พุ่งเข้าสู่พื้นผิวโลกโดยตรงและในกระบวนการดักจับนั่นเองอนุภาคพลังงานสูงบางส่วนไม่ได้ถูกผลักออกไปแต่กลับถูกกักเอาไว้ในอวกาศรอบโลกกลายเป็นบริเวณแถบรังสีเข้มข้นที่เรียกว่าเข็มขัดรังสีแวนอันเลนในอีกมุมหนึ่งเข็มขัดรังสีแวนอันเลนนี้จึงเป็นทั้งกับดักรังสีและสัญญาณของระบบป้องกันโลกไปพร้อมกันทั้งนี้หากโลกไม่มีสนามแม่เหล็กคอยดักจับอนุภาคจนไม่เกิดเข็มขัดรังสีแวนอันเลนขึ้นมาลมสุริยะก็จะค่อยๆพัดพาชั้นบรรยากาศของโลกหลุดลอยออกสู่อวกาศเหมือนสิ่งที่เชื่อว่าเคยเกิดขึ้นกับดาวอังคารหลังจากสูญเสียสนามแม่เหล็กไปในอดีตขณะเดียวกันรังสีและอนุภาคพลังงานสูงจากอวกาศก็จะสามารถเข้าถึงพื้นผิวโลกได้มากขึ้นเพิ่มความเสียหายต่อสิ่งมีชีวิตและโลกก็คงไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ปลอดภัยสำหรับชีวิตอย่างในปัจจุบันเข็มขัดรังสีแวนอันเลนที่ดูเหมือนกำแพงมรณะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังเป็นเกราะที่มองไม่เห็นที่คอยปกป้องชีวิตทุกชีวิตเอาไว้เงียบๆตลอดมายานอวกาศและดาวเทียมรอดจากเข็มขัดรังสีแวนอันเลนมาได้อย่างไรแม้เข็มขัดรังสีแวนอันเลนจะทำหน้าที่เสมือนเกราะป้องกันโลกจากอนุภาคอันตรายในอวกาศแต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรอวกาศแล้วมันกลับเป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญที่สุดของการสำรวจอวกาศยุคใหม่โดยอนุภาคพลังงานสูงภายในเข็มขัดรังสีสามารถทะลุผ่านตัวถังยานอวกาศรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์และสร้างความเสียหายต่ออุปกรณ์สำคัญได้แม้แต่ดาวเทียมที่เราใช้งานอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมพยากรณ์อากาศดาวเทียมสื่อสารหรือระบบนำทาง GPS ต่างก็ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมของรังสีในอวกาศเช่นเดียวกันดาวเทียมบางประเภทโคจรอยู่ในระดับต่ำใกล้โลกหรือที่เรียกว่า Low Earth Orbit เช่น International Space Station ซึ่งอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ400กิโลเมตรต่ำกว่าเข็มขัดรังสีชั้นในจึงได้รับผลกระทบจากรังสีน้อยกว่าพื้นที่วงโคจรที่สูงขึ้นแม้จะยังไม่ได้ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ก็ตามในขณะที่ดาวเทียมสื่อสารจำนวนมากถูกส่งไปยังวงโคจรค้างฟ้าหรือ Geostationary Orbit ที่ระดับความสูงประมาณ 35,786 กิโลเมตรซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณเข็มขัดรังสีชั้นนอกทำให้ต้องเผชิญกับอิเล็กตรอนพลังงานสูงอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงที่ดวงอาทิตย์เกิดพายุสุริยะรุนแรงด้วยเหตุนี้วิศวกรอวกาศจึงต้องออกแบบดาวเทียมให้สามารถทนต่อรังสีได้มากที่สุดทั้งการใช้วัสดุป้องกันรังสีเช่นอลูมิเนียมการติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์สำรองรวมถึงการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์แบบพิเศษเพื่อป้องกันไม่ให้อนุภาคพลังงานสูงทำให้ระบบควบคุมเกิดความผิดพลาดหรือหยุดทำงานกลางอวกาศแม้ว่าเราจะรู้จักเข็มขัดรังสีแวนอันเลนมานานกว่า60ปีและเชื่อว่ามันมีเพียงแค่2ชั้นแต่การศึกษาในยุคปัจจุบันกลับพบว่าเข็มขัดรังสีแวนอันเลนไม่เคยอยู่นิ่งแต่สามารถเปลี่ยนแปลงและสร้างชั้นใหม่ขึ้นมาได้อย่างลึกลับเมื่อถูกโจมตีโดยพายุสุริยะเมื่อพายุสุริยะที่รุนแรงพัดเข้าชนโลกมันจะกระตุ้นให้อนุภาคอิเล็กตรอนในเข็มขัดรังสีชั้นนอกเคลื่อนที่เร็วขึ้นจนกลายเป็นอิเล็กตรอนเพชฌฆาตที่มีพลังงานสูงพอจะเจาะทะลุเกราะป้องกันของดาวเทียมสื่อสารและรบกวนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในอวกาศได้
ยิ่งไปกว่านั้นจากการศึกษาล่าสุดของ NASA ในปี 2024 พบว่าแรงบีบอัดจากพายุสุริยะที่รุนแรงมากยังสามารถส่งอนุภาคพลังงานสูงเข้ามาแทรกกลางระหว่างเข็มขัดรังสี 2 ชั้นเดิมจนก่อตัวเป็นเข็มขัดรังสีชั้นที่ 3 และ 4 เพิ่มขึ้นมาอย่างลึกลับชั่วคราวโดยชั้นที่เป็นอิเล็กตรอนจะสลายตัวไปในเวลาไม่กี่เดือนขณะที่ชั้นที่เป็นโปรตอนกลับมีความเสถียรมากจนอาจคงอยู่ได้นานเป็นปีการค้นพบครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตระหนักว่าเข็มขัดรังสีแวนอัลเลนไม่ใช่โครงสร้างคงที่แต่เป็นระบบพลวัตที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์และในยุคที่มนุษย์พึ่งพาดาวเทียมสำหรับการสื่อสารระบบนำทาง GPS และโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมหาศาลความปั่นป่วนเพียงเล็กน้อยในอวกาศเหนือโลกก็อาจส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยีของมนุษย์ได้อย่างคาดไม่ถึงตัวอย่างล่าสุดเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2024 เมื่อพายุสุริยะครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีพุ่งเข้าปะทะสนามแม่เหล็กของโลกจนทำให้สนามแม่เหล็กโลกและเข็มขัดรังสีแวนอัลเลนเกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรงเหตุการณ์ดังกล่าวไม่เพียงทำให้เกิดแสงออโรราปรากฏในหลายพื้นที่ของโลกรวมทั้งในประเทศไทยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเท่านั้นแต่ยังทำให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบการก่อตัวของชั้นรังสีชั่วคราวเพิ่มเติมรอบโลกอีกด้วยยานอพอลโลไปดวงจันทร์ได้อย่างไรโดยที่ไม่ตายนี่คือหัวข้อที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันในกลุ่มผู้ที่ไม่เชื่อว่ามนุษย์เคยไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วจริงๆว่าถ้าเข็มขัดรังสีแวนอัลเลนอันตรายขนาดนั้นทำไมมนุษย์อวกาศในโครงการอพอลโลถึงไม่ตายตั้งแต่ตอนบินผ่านซึ่งคำตอบสำหรับคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่เป็นผลจากการคำนวณทางฟิสิกส์และการวางแผนอย่างละเอียดของ NASA ให้ยานอพอลโลไม่บินผ่านบริเวณที่รังสีหนาแน่นที่สุดแต่เลือกเส้นทางที่เฉียดผ่านส่วนขอบของเข็มขัดรังสีแทนอีกทั้งยังใช้ความเร็วสูงถึง 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ใช้เวลาผ่านบริเวณดังกล่าวเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นนอกจากนี้ตัวแคปซูลยังมีโครงสร้างอลูมิเนียมและอุปกรณ์ภายในที่ช่วยลดปริมาณรังสีที่นักบินอวกาศได้รับระหว่างภารกิจไปกลับดวงจันทร์นักบินอวกาศส่วนใหญ่จะได้รับรังสีสะสมในระดับที่ใกล้เคียงกับการตรวจ CT สแกนทางการแพทย์หลายครั้งรวมกันซึ่งมีรังสีอยู่ในระดับที่ร่างกายมนุษย์รับได้และไม่ก่อให้เกิดอาการป่วยเฉียบพลันเข็มขัดรังสีแวนอัลเลนจึงไม่ใช่กำแพงมรณะที่ผ่านไม่ได้แต่เป็นพื้นที่อันตรายที่มนุษย์สามารถหลีกเลี่ยงและลดความเสี่ยงได้ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการวางแผนที่แม่นยำเหนือศีรษะของเราขึ้นไปหลายพันกิโลเมตรโลกกำลังถูกโอบล้อมด้วยกำแพงรังสีที่ทั้งอันตรายและช่วยปกป้องชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ไปพร้อมกันแถบรังสีนี้จึงไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ทางอวกาศธรรมดาแต่มันคือหลักฐานว่าท่ามกลางจักรวาลยังคงมีเกราะที่มองไม่เห็นคอยปกป้องทุกชีวิตบนโลกใบนี้อยู่อย่างเงียบๆมาอย่างยาวนานครับผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ